แมวนั้นสามารถผสมพันธุ์ได้ตั้งแต่อายุ 6 เดือนขึ้นไป โดยแมวจะมีรอบการตั้งครรภ์ที่สั้นกว่ามนุษย์มาก ซึ่งระยะเวลาในการตั้งท้องเฉลี่ยจะอยู่ที่ 66 วัน Oh my god! เมื่อใกล้คลอดคุณจะสังเกตได้ว่าแม่แมวจะเลือกจุดที่มันรู้สึกปลอดภัยและอบอุ่นเป็นที่คลอด โดยทั่วไปแล้วแมวจะให้กำเนิดลูกแมวทุกๆ 15 นาทีถึง 2 ชั่วโมงหลังจากที่พวกมันคลอด ซึ่งขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่าง แต่บางครั้งช่วงเวลาระหว่างคลอดลูกแมวอาจจะใช้เวลานานมากจนอาจจะข้ามวันกันเลยทีเดียว เพราะแมวนั้นสามารถหยุดการคลอดไว้ชั่วคราวได้นานถึง 24-36 ชั่วโมงเลยทีเดียวถึงแม้ว่าอาการคลอดยากนั้นจะไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้เลย ซึ่งเหตุผลของการคลอดยากนั้นอาจจะเกิดได้จากเหตุผลดังต่อไปนี้ 1. แมวของคุณต้องการพัก เมื่อแมวของคุณคลอดลูกแมวตั้งแต่1 ตัวขึ้นไปและหยุดคลอดชั่วคราว คุณไม่จำเป็นต้องกังวลในทันทีเสมอไป เพราะแมวที่ตั้งครรภ์อาจจะหยุดพักระหว่างคลอดหากเหนื่อยเกินไปในช่วงเวลานี้แม่แมวอาจจะต้องการกินหรือดื่มอะไรบ้างดังนั้นอย่าลืมเตรียมอาหารและน้ำไว้ใกล้ๆเพื่อป้องกันไม่ให้แม่แมวต้องทิ้งลูกแมวที่เพิ่งเกิดใหม่เพื่อไปหาอาหารนอกจากนี้แม่แมวอาจจะเครียดเล็กน้อยโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้านี่เป็นครั้งแรกที่เธอคลอดลูกเพื่อความปลอดภัยควรปรึกษาสัตวแพทย์หากแมวของคุณหยุดคลอดนานกว่า 2-3 ชั่วโมงเพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่มีอะไรผิดปกติมากนัก2. เจ้าของไม่อยู่แม่แมวทั่วไปอาจต้องการความเป็นส่วนตัวในขณะที่กำลังคลอดลูกจึงพยายามซ่อนตัวเมื่อเริ่มคลอดซึ่งเราสามารถอำนวยความสะดวกให้แม่แมวได้ด้วยการเตรียมกล่องรองด้วยผ้าขนหนูในมุมที่ดูปลอดภัยไว้ให้ในช่วงนี้หากคุณพยายามเข้าใกล้แม่แมวของคุณอาจทำให้แม่แมวอารมณ์ร้ายหรือโกรธเพราะไม่อยากให้มายุ่งฉะนั้นจะดีกว่าถ้าคุณแค่เฝ้าสังเกตเป็นระยะอยู่ห่างๆเพื่อให้ความเป็นส่วนตัวแก่แมวที่ต้องการอยู่คนเดียวในช่วงคลอดแต่อย่างไรก็ตามแมวบางตัวก็ต้องพึ่งพาเจ้าของอย่างมากในระหว่างคลอดแม่แมวมักจะหาที่ไหนสักแห่งในบริเวณใกล้เคียงเพื่อคลอดลูกแมวบางตัวเลือกที่จะให้ลูกแมวอยู่บนเตียงของเจ้าของโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเตียงนั้นเป็นพื้นที่โปรดอยู่แล้วแมวเหล่านี้ยังเป็นแมวที่จะคาบลูกแมวมาให้คุณหลังจากที่คลอดด้วยนะหากแมวของคุณดูเหมือนจะเป็นประเภทที่ต้องพึ่งพาเจ้าของเธอจะต้องการความสบายจากคุณขณะคลอดลูกแม่แมวอาจจะชอบให้คุณลูบหัวเบาๆระหว่างคลอดและอาจจะหยุดการคลอดหากคุณหายไปในกรณีนี้คุณควรที่จะอยู่ข้างๆเผื่อว่ามีปัญหาในระหว่างการคลอด 3. ลูกแมวติดอยู่ในช่องคลอดเมื่อคุณเริ่มเห็นส่วนของลูกแมวออกมาจากช่องคลอดไม่ว่าจะเป็นอุ้งเท้าหัวหรือหางนั่นหมายความว่าลูกแมวจะคลอดภายในไม่กี่นาทีข้างหน้ายกเว้นแต่ว่าลูกแมวตัวแรกที่อาจจะต้องออกแรงเบ่งมากกว่าปกติเล็กน้อยเพื่อให้ช่องคลอดขยายอย่างไรก็ตามยังมีสาเหตุ2ประการที่ทำให้ลูกแมวติดอยู่ในช่องคลอดไม่ว่าจะเป็นการอุดตันของมดลูกที่เกิดขึ้นเมื่อลูกแมวอยู่ในตำแหน่งการคลอดที่ไม่เหมาะสมเช่นลูกแมวที่คลอดโดยไม่ได้ใช้ส่วนหัวแต่ให้เท้าหรือหางออกมาก่อนทำให้แม่เบ่งลูกแมวได้ยากขึ้นรวมไปถึงกรณีที่หัวเบี่ยงหรือดันไปด้านข้างก็อาจจะทำให้อุดตันได้ส่งผลให้แม่แมวมักจะมีอาการแทรกซ้อนทำให้การเบ่งลูกเป็นเรื่องยากมากขึ้นซึ่งเกิดขึ้นกับลูกที่ตัวใหญ่หรือแม่แมวที่ตัวเล็กมากโดยการบิดเบี้ยวของมดลูกหรือแม้แต่น้ำคร่ำที่มากเกินไปอาจจะทำให้เกิดภาวะนี้ได้เช่นกันนอกจากนี้ลูกแมวอาจจะติดช่องคลอดเพราะหัวโตเกินไปได้เหมือนกันซึ่งพบบ่อยที่สุดในแมวเปอร์เซียและแมววิเชียรมาศที่มีหัวใหญ่ Oh hell no! การช่วยแมวคลอดนั้นเป็นเรื่องยากเราไม่สามารถทำอะไรได้มากนักเพราะการพยายามนำลูกแมวออกมาอาจสร้างอันตรายให้แก่แม่แมวและลูกแมวได้โดยสิ่งที่คุณสามารถทำได้คือการช่วยเช็ดเยื่อที่ปิดจมูกและปากของแมวออกโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อลูกแมวต้องใช้เวลาในการคลอดนานกว่าปกติซึ่งวิธีนี้จะช่วยให้ลูกแมวหายใจได้ในขณะที่กำลังออกมาจากช่องคลอดแล้วจะรู้ได้อย่างไรว่าแม่แมวคลอดลูกเสร็จแล้วเมื่อผ่านไป 2-3 ชั่วโมงและแม่แมวไม่ได้คลอดลูกแมวเพิ่มแล้วเป็นไปได้ว่าแม่แมวอาจจะคลอดลูกเสร็จแล้ว
อย่างไรก็ตามอาจเป็นไปได้ว่าแม่แมวของคุณกำลังหยุดพักก็ได้ เพราะโดยเฉลี่ยแล้วลูกแมว1ครอกจะมีจำนวนราวๆ4ตัวแต่แม่แมวบางตัวสามารถมีลูกแมวได้มากถึง12ตัวเลยทีเดียวและถึงแม้ว่าคุณจะอัลตราซาวด์เพื่อนับจำนวนลูกแมวแล้วก็อาจจะเห็นไม่ครบก็ได้ดังนั้นอาจเป็นเรื่องยากที่จะบอกได้แน่นอนว่าแม่แมวจะคลอดเสร็จเมื่อไหร่แต่สัญญาณที่ชัดเจนที่สุดคือท้องที่หดลงและพฤติกรรมบางอย่าง เช่น การเลียทำความสะอาดลูกแมวให้อาหารพวกมันหรือเดินไปมาเหมือนปกติทั้งนี้สัญญาณที่บ่งบอกว่าแมวของคุณมีปัญหาในการคลอดคือความทุกข์โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าแม่แมวเจ็บปวดมากเพราะแมวที่หยุดคลอดชั่วคราวนั้นจะไม่ดูทรมานโดยเลี้ยงลูกแมวตัวใหม่หรือกินหรือดื่มและพักผ่อนจนกว่าเธอจะพร้อมที่จะมาคลอดต่อโดยแม่แมวที่ทรมานมักจะส่งเสียงร้องหรือร้องไห้เพราะกลัวและเจ็บปวดแมวบางตัวอาจจะวิ่งไปรอบๆโดยแมวที่คลอดเสร็จแล้วไม่น่าจะวิ่งไปมาได้แต่มักจะพักดังนั้นนี่จึงเป็นสัญญาณว่ามีบางอย่างผิดปกติรวมไปถึงการที่เลือดออกมากก็เป็นสัญญาณว่ามีบางอย่างผิดปกติอาจจะส่งผลให้เกิดภาวะแทรกซ้อนที่ร้ายแรงจนหมดสติได้หากแมวของคุณดูทรมานมากอาจจำเป็นจะต้องพาไปพบสัตวแพทย์ภาวะแทรกซ้อนจากการคลอดมีหลายอย่างเป็นสิ่งที่คุณไม่สามารถรับมือได้ที่บ้านเนื่องจากคุณไม่มีเครื่องมือคุณไม่ควรพยายามดึงลูกแมวออกมาจากช่องคลอดหรือช่วยแมวของคุณให้กำเนิดเนื่องจากอาจจะเกิดอันตรายต่อทั้งลูกแมวและแม่แมวได้ขั้นตอนแรกคุณควรติดต่อสัตวแพทย์เพื่อขอคำแนะนำและให้คุณนำแมวและลูกแมวทุกตัวที่เกิดมาแล้วใส่ไว้ในกล่องที่มีผ้าขนหนูอุ่นๆและให้อีกคนช่วยพาคุณไปหาสัตวแพทย์เพราะคุณควรที่จะดูแลกล่องนี้ไว้ตลอดทางด้วยเมื่อพบสัตวแพทย์ในบางกรณีการผ่าตัดคลอดอาจจะเป็นวิธีที่ปลอดภัยที่สุดในการคลอดลูกแมวถึงแม้ในบางครั้งอาจจะมีลูกแมวที่ติดอยู่ในช่องคลอดจนตายก็ยังมีโอกาสช่วยให้ลูกแมวตัวอื่นๆคลอดออกมาได้อย่างปลอดภัยและหากแมวของคุณมีปัญหาในการคลอดคุณควรที่จะทำหมันทันทีหลังจากที่แมวหายดีแล้วเพราะแมวที่คลอดยากมักมีปัญหาอีกในอนาคตนอกจากนี้การเป็นเจ้าของแมวที่มีความรับผิดชอบนั้นไม่ควรปล่อยให้แมวตัวหนึ่งคลอดลูกมากเกินไปเพราะจะทำให้เกิดปัญหาตามมาอีกมากมายสำหรับใครที่ชอบเนื้อหาดีๆของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับส่วนใครที่มีข้อมูลเพิ่มเติมฝากไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ